วัสดีครับ Good morning today we are in Batumi วันนี้อยู่ที่บัตูมีเป็นเมืองตะวันตกเฉียงใต้ของจอร์เจียนะคะประวัติความเป็นมาของบัตูมีนะคะบัตูมีมีชื่อเดิมไม่ใช่ชื่อเดิมบัตูมีย่อมาจากภาษากรีกที่แปลว่าลึกบัตูมีเป็นเมืองหลวงของสาธารณรัฐที่ปกครองตนเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเมืองไหนในจอร์เจียและเป็นเมืองที่ใหญ่อันดับ3ของประเทศจอร์เจียเศรษฐกิจของบัตูมีส่วนใหญ่มาจากการท่องเที่ยวแล้วก็การพนันที่นี่จะเห็นคาสิโนเยอะมากมีทุกที่เลยและเมืองนี้เป็นเมืองที่มีท่าเรือที่ใหญ่ที่สุดสำหรับการขนส่งอุตสาหกรรมการเดินเรือนหรืออะไรต่างๆนี่แหละแล้วก็เขาผลิตไฟฟ้าด้วยตนเองบัตูมีถึงแม้จะเป็นเมืองที่ใหญ่อันดับ3ของประเทศจอร์เจียแต่มีประชากรเพียงแค่ 155,000 คนเท่านั้นอันนี้คือปี 2016 นะคะไม่แน่ใจว่าตอนนี้มีเพิ่มน่าจะมีเพิ่มแล้วแหละเพราะว่าตึกราบ้านช่องสร้างใหม่ๆอีกเยอะวันนี้จะพาเที่ยวบัตูมีอยู่ที่นี่6 วันที่นี่ก็จะเดินดูรอบๆเมืองว่ามีอะไรบ้างเจอของแปลกที่นี่อีกแล้วนี่คือโบสถ์และนั่นคือคาสิโนค่ะ ไวน์ที่นี่แก้วละ3 ลารีก็ 31 บาทเหล้าก็ถูกมากแต่โคโคนัทแพงมากน้ำมะพร้าวรู้ไหมลูกละ250 ถึง 300ไม่ค่อยมีมั้ง Whoa, 300 lari. That's 300 baht. 300 บาทอาหารไม่แพงอาหารมีตั้งแต่7 ลารี75 ซอสเซจบอยล์อาหารไม่แพงพาสต้าแค่50 บาทเนี่ยร้านกาแฟน่ารักมากกาแฟแก้วละ30Hi, hello, hi. Can I look first? Is it look like I lost? Huh? What? มาดูพระอาทิตย์ตกดินที่นี่อ๋อตลาด Sunset Just getting the last. ไปคาสิโนครั้งแรกแล้วก็ได้เงินมา 10 out of 10 last time, alright, I swear. The first time 10 out of 10 okay We'll get a second chance. no bye bye Oh, That's all เจอคนไทยที่นี่ด้วยเขารู้จักเราใน Facebook แล้วก็ YouTube ท่าเรือที่นี่สะอาดมากดูสิไม่เห็นมีขยะนะจ๊ะทะเลที่นี่ไม่มีขยะนะจ๊ะน้ำก็ใสดูบัตูมีไม่มีร้านอาหารไทยนะคะไม่มีเลยมีแต่ร้านนวดไม่มีร้านอาหาร That's sad so sad เราเจอสิ่งที่น่าสนใจในจอร์เจีย
ในสวนสาธารณะเขามีโต๊ะปิงปอง แล้วก็สนุกวางอยู่ด้วยดูสิ And fountains and skateboard parks. เย้ Everything. ดูสิ It's beautiful. Little shops. Look. Little like Little fair. shop นี่ Shooting มี and โต๊ะสนุกอู้กลับบิลิซีแล้วครับไปะเราจะบัตทูมีไปอยู่บัตทูมี4 วัน right 4 or 5 days 4 หรือ 5 วันนี่แหละ Do you like Batumi? No? What do you like about Batumi? Well, I mean, it doesn't matter about me. She liked it more because she became an addicted gambler. Oh, yeah, right. First time I went to casino. And I won. Pretty 40 lari. Yeah. I got out 160. การพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะคะ เล่นเพื่อความสนุกเท่านั้น ชอบบัตทูมี่นี่คือคนที่นี่น่ารัก คุยทักทายแล้วก็ขอถ่ายรูปไม่เคยเห็นขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ จะเป็นแบบนั้น เพราะเป็นเมืองที่เศรษฐกิจอยู่ได้ด้วยการท่องเที่ยว คนก็เลยจะเป็นมิตรมากกว่าบิลิซีนะ จะแบบเอาไปไหน มีอะไรให้ช่วยไหมอะไรประมาณนั้น ก็มาเที่ยวได้บัตทูมีที่จริงค่อนข้างสวย ก็สะอาดสะอ้านเป็นเมืองที่มีการพนันเยอะมาก แต่สะอาดมาก ดี เป็นเมืองที่ดีมาก โอเค ก็จบทริปบัตทูมีแล้ว